วัสดีค่ะ KECH Homemade ค่ะวันนี้เราจะมาทำสบู่ CP นะคะโอลิฟออยล์นะคะวันนี้เราจะมาทำโอลิฟออยล์โซปนะคะก็จะมีน้ำมันโอลิฟนะคะน้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็น้ำด่างแล้วก็น้ำหอมนะคะอันนี้ใช้โอลิฟเพียวๆเลยนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำเลยนะคะอันนี้จะเป็นเวอร์จินนะคะสีเขาก็เลยจะค่อนข้างจะเขียวธรรมชาติมากๆเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะจนสบู่เซ็ตตัวนะคะโอลิฟออยล์เนี่ยจะใช้เวลานานนิดหนึ่งเนื่องจากเป็นน้ำมันอ่อนเยอะนะคะตอนนี้เนื้อน้ำยังเหลวอยู่นะคะอันนี้เราจะใช้เครื่องทุ่นแรงช่วยนะคะเพื่อย่อเวลาทำงานนะคะ
เสร็จแล้วค่ะสบู่โอลิฟออยล์100%หน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ